สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เราได้รับคำถามจากท่านผู้ชมท่านหนึ่งถามมาว่าหลุมดำคืออะไรและมีอะไรอยู่ข้างในนั้นดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลุมดำว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรและในเมื่อหลุมดำแล้วทำไมถึงถ่ายรูปมาให้เราเห็นได้พร้อมกับตอบคำถามที่ว่ามีอะไรอยู่ในหลุมดำกันค่ะดังนั้นเพื่อให้ทันใจเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 10 เมษายน 2019 ภาพถ่ายของหลุมดำซึ่งเคยมีอยู่แค่ในทฤษฎีได้ถูกเผยแพร่เป็นครั้งแรกของโลกถ้าให้พูดกันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ภาพถ่ายของหลุมดำแต่เป็นความสำเร็จในการถ่ายภาพเงาของหลุมดำซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องนี้ในภายหลังนะคะอย่างไรก็ตามภาพของหลุมดำที่ถ่ายได้นั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการไว้อย่างมากและยังเป็นการพิสูจน์อีกครั้งว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์นั้นถูกต้องหลุมดำสามารถอธิบายได้หนึ่งประโยคว่าเป็นดาวที่ตายแล้วก่อนที่นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันจอห์นวิลเลอร์จะตั้งชื่อมันว่าหลุมดำคำว่าหลุมดำไม่เคยมีมาก่อนในปี 1783 จอห์นมิเชลนักปรัชญาและดาราศาสตร์ชาวอังกฤษได้นำเสนอแนวคิดเรื่องดาวสีดำที่แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ในบทความของเขาเชื่อว่าแสงประกอบด้วยอนุภาคคิดว่าเช่นเดียวกับวัตถุรอบตัวของเราตกลงสู่ศูนย์กลางของโลกเนื่องจากแรงโน้มถ่วงอนุภาคของแสงก็น่าจะไม่สามารถหลุดออกมาจากดาวสีดำที่มีแรงโน้มถ่วงอย่างรุนแรงได้เช่นกันอย่างไรก็ตามในเวลานั้นไม่มีใครสนใจแนวคิดของเขาเลยดังนั้นเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของเขาจึงคิดค้นวิธีการสังเกตที่น่าทึ่งซึ่งคล้ายคลึงกับวิธีการสังเกตในสมัยใหม่นั่นก็คือการค้นหาการมีอยู่ของดาวที่มองไม่เห็นโดยสังเกตจากการเคลื่อนไหวของดาวที่อยู่รอบๆหลุมดำอย่างไรก็ตามไม่นานนักโทมัสยังนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษที่ค้นพบว่าแสงเป็นคลื่นปัจจุบันเรารู้ว่าแสงมีคุณลักษณะทั้งอนุภาคและคลื่นแต่หากแสงเป็นคลื่นการทดลองตามความคิดของมิเชลที่คิดว่าแสงเป็นอนุภาคก็ผิดนอกจากนี้เนื่องจากประสิทธิภาพของกล้องโทรทัศน์ในสมัยนั้นไม่สามารถสังเกตการเคลื่อนไหวของดาวรอบๆหลุมดำได้อย่างแม่นยำทฤษฎีของมิเชลจึงถูกลืมไปต่อมาในปี 1915 ไอน์สไตน์ได้นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปโดยอ้างว่าเวลาและอวกาศสามารถโค้งงอได้ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงและแสงซึ่งอยู่ในรูปแบบของคลื่นก็ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงเช่นกันและคาร์ล ชัวร์ชิลด์นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันซึ่งสนใจกับสมการแรงโน้มถ่วงของไอน์สไตน์ได้ตัดสินใจนำทฤษฎีของไอน์สไตน์มาประยุกต์ในการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์ผลการคำนวณของเขานั้นน่าทึ่งมากเขาพบว่าเมื่อดาวฤกษ์หดตัวลงเรื่อยๆเนื่องจากแรงโน้มถ่วงจะแรงมากแม้กระทั่งแสงก็ไม่สามารถหลุดลอดออกมาได้แต่ไม่ใช่ว่าดาวทุกดวงจะกลายเป็นหลุมดำดาวที่มีมวลน้อยเช่นโลกนั้นไม่มีแรงหดตัวที่มากพอก่อนจะไปฟังเรื่องราวกันต่อนะคะขอแจ้งว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการสั่งจองกระเป๋าผ้าแล้วนะคะตอนนี้มีลิงก์ให้เข้าไปกดสั่งจองได้แล้วรายละเอียดจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์และหน้าชุมชนของช่องนะคะขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนช่องเพื่อช่องดำเนินต่อไปได้นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วอะไรคือเกณฑ์ที่ทำให้ดาวกลายเป็นหลุมดำล่ะแน่นอนว่าคำถามเหล่านี้ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาและจันทราเสขรนักฟิสิกส์อัจฉริยะชาวอินเดียผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ได้ค้นพบคำตอบนี้ตอนที่เขาอายุเพียง 19 ปีซึ่งในขณะนั้นพวกเรายังใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยกันอยู่เลยค่ะตามผลการคำนวณของเขาดาวที่มีมวลมากกว่า 1.44 เท่าของมวลดวงอาทิตย์มีโอกาสที่จะหดตัวลงจนกลายเป็นหลุมดำวัตถุทุกอย่างที่มีมวลจะมีแรงโน้มถ่วงและดึงดูดซึ่งกันและกันภายในดาวฤกษ์ก็เช่นเดียวกันถ้าทุกชนิดภายในดาวเริ่มเคลื่อนที่เข้าหากันและชนกันการชนกันนี้จะทำให้เกิดแสงและความร้อนเมื่อมีความร้อนมากๆเข้าก็จะส่งผลให้เกิดการระเบิดได้เหมือนกับเวลาที่คุณเครียดสะสมมากเกินไปคุณก็จะระเบิดอารมณ์ออกมานั่นเองแรงที่เกิดจากการระเบิดนี้จะช่วยหักล้างแรงโน้มถ่วงที่ดึงเข้าหากันเมื่อแรงโน้มถ่วงและแรงระเบิดสมดุลกันก็จะเกิดเป็นดาวที่มีขนาดพอเหมาะและเปล่งประกายแสงสว่างนี่คือวิธีที่ดวงอาทิตย์ของเราเกิดขึ้นแต่ถ้าดาวดวงไหนที่มีขนาดใหญ่มากจนแรงโน้มถ่วงมากกว่าแรงระเบิดภายในดาวจะหดตัวลงเรื่อยๆจนกลายเป็นหลุมดำที่ไม่มีขนาดแต่มีเพียงจำนวนหลุมดำจึงมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลเนื่องจากมีมวลมหาศาลนักวิทยาศาสตร์ได้พบดาวที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติในอวกาศราวกับว่ากำลังได้รับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงนักวิทยาศาสตร์สุดติ่งของเราจึงเชื่อมั่นว่าต้องมีหลุมดำอยู่ที่นั่นแน่ๆและตัดสินใจที่จะถ่ายภาพนั้นเอาไว้
เราไม่สามารถถ่ายภาพหลุมดำได้โดยตรงเนื่องจากหลุมดำดูดกลืนทุกสิ่งด้วยแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลการถ่ายภาพต้องอาศัยแสงแต่เมื่อหลุมดำดูดกลืนแม้กระทั่งแสงจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะถ่ายภาพมันได้โดยตรงนักวิทยาศาสตร์คิดว่าเมื่อดาวเคราะห์หรือสิ่งต่างๆรอบหลุมดำเริ่มถูกดูดเข้าไปด้วยแรงโน้มถ่วงอันทรงพลังจะเกิดการชนกันและบริเวณรอบนอกขอบเขตที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของหลุมดำน่าจะมีแสงที่เกิดจากการชนกันนี้ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงคิดว่าพวกเขาสามารถถ่ายภาพศูนย์กลางที่มืดและขอบสว่างได้โดยแสงนี้พวกเขาจึงเริ่มติดตั้งกล้องโทรทัศน์วิทยุ 8 ตัวใน 6 สถานที่ทั่วโลกและเริ่มถ่ายภาพตั้งแต่ปี 2017 กล้องโทรทัศน์นี้มีชื่อว่ากล้องโทรทัศน์ขอบฟ้าเหตุการณ์ซึ่งตามที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้เป็นโครงการที่มีเป้าหมายในการถ่ายภาพขอบฟ้าเหตุการณ์ซึ่งเป็นขอบเขตที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลุมดำภาพที่ถ่ายได้นี้มีข้อมูลเทียบเท่ากับภาพยนตร์ 2.5 ล้านเรื่องและได้มีการถ่ายทอดสดภาพนี้ไปทั่วโลกเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2019 ภาพที่พวกเขาถ่ายได้นั้นน่าประหลาดใจมากเพราะมีลักษณะคล้ายกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการไว้ก่อนหน้านี้นอกจากนี้ยังตรงกับทฤษฎีที่ว่าด้วยขอบฟ้าเหตุการณ์ซึ่งเคยมีแต่อยู่ในทฤษฎีเท่านั้นและยังสอดคล้องกับคำของไอน์สไตน์ที่ว่าปรากฏการณ์เลนความโน้มถ่วงซึ่งเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงที่ทำให้เกิดแสงโค้งงอจึงทำให้เราเห็นหลุมดำเป็นรูปวงกลมไม่ว่าจะมองจากทิศทางใดก็ตามแล้วมีอะไรอยู่ในหลุมดำนักวิทยาศาสตร์ก็คาดการณ์ไปอีกว่าหากมีหลุมดำซึ่งดูดทุกสิ่งเข้าไปเหมือนเครื่องดูดฝุ่นก็น่าจะมีสิ่งที่ตรงข้ามกันกับหลุมดำซึ่งพ่นทุกสิ่งออกมานั่นก็คือหลุมขาวไวท์โฮลและพวกเขาคิดว่าภายในหลุมดำนั้นอาจจะมีหลุมหนอนที่เชื่อมต่อกับหลุมขาวอย่างไรก็ตามแนวคิดของหลุมขาวได้หมดความสำคัญลงเมื่อดร.ฮอลคิงได้ค้นพบว่าหลุมดำไม่ได้แค่ดูดกลืนเท่านั้นแต่ยังปล่อยการแพร่รังสีฮอลคิงออกมาด้วยและในปี 2017 นักฟิสิกส์ชื่อคลิฟโทสได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ได้เผยแพร่บทความวิจัยที่ระบุว่าสามารถสร้างหลุมหนอนได้โดยไม่จำเป็นจะต้องมีหลุมขาวนักวิทยาศาสตร์บางคนจึงยังคงเชื่อว่าภายในหลุมดำอาจจะมีหลุมขาวที่สามารถพาเราไปที่ใดก็ได้ในจักรวาลนี้อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานหรือวิธีการใดที่สามารถพิสูจน์แนวคิดเหล่านี้ได้นักวิทยาศาสตร์บางคนยังเสนอแนวคิดที่ว่าอาจมีจักรวาลอื่นอยู่ภายในหลุมดำและพวกเขายังเชื่อว่าจักรวาลของเราเองก็อาจจะอยู่ภายใต้หลุมดำ4 มิติซึ่งเป็นมิติที่สูงกว่าของเรา1 ระดับจริงๆแล้วมีการคำนวณค้นพบว่าค่าความหนาแน่นเฉลี่ยของจักรวาลของเรากับค่าความหนาแน่นของหลุมดำนั้นมีความแตกต่างกันไม่มากนักตามทฤษฎีบิ๊กแบงได้รับการสนับสนุนจากนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นั้นมีความสอดคล้องกับข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์ได้เก็บรวบรวมจากการสังเกตจักรวาลมาเป็นเวลานานในขณะที่ทฤษฎีจักรวาลหลุมดำมีความคลาดเคลื่อนจากข้อมูลจริงประมาณ 4% และที่สำคัญที่สุดคือเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับจักรวาล4 มิติเลยดังนั้นจึงไม่มีวิธีที่จะพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้ด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จึงสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงตามทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่ศูนย์กลางของหลุมดำมีจุดที่เล็กไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลเกิดจากการยุบตัวของทุกสิ่งการศึกษาล่าสุดได้เปิดเผยว่าภายในหลุมดำอาจมีบางสิ่งอยู่ภายในหลุมดำซึ่งเป็นสถานะที่เล็กที่สุดที่สสารสามารถดำรงอยู่ได้และนักวิทยาศาสตร์ได้เรียกชื่อสถานะที่เล็กที่สุดนี้ว่าดาวพลังก์ดาวพลังก์อาจมีลักษณะเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กมากแต่มีมวลมหาศาลและอาจมีการระเบิดหรือปล่อยพลังงานออกมาเป็นระยะกล่าวคือหลุมดำมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลที่ทำให้เกิดการหดตัวอย่างต่อเนื่องแต่การหดตัวนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดกาลมันมีขีดจำกัดและขีดจำกัดอยู่ที่ประมาณ 1.68 คูณ 10 ยกกำลังลบ 35 เมตรซึ่งไม่สามารถเล็กลงไปกว่านี้ได้อีกและเมื่อหลุมดำถึงจุดจำกัดนี้มันจะระเบิดอีกครั้งเนื่องจากแรงดันที่มหาศาลแนวคิดนี้มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากกับทฤษฎีบิ๊กเบ้าซึ่งเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่อธิบายถึงการกำเนิดจักรวาลจากจินตนาการของมิเชลในปี 1983 สู่ทฤษฎีของไอน์สไตน์และต่อมาด้วยคาร์ล ชวาร์ซิลได้พิสูจน์การมีของหลุมดำตามคณิตศาสตร์บนพื้นฐานของทฤษฎีนั้นและในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ประสบความสำเร็จในการถ่ายภาพหลุมดำเรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามีอะไรอยู่ภายในหลุมดำและสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายและค้นคว้าต่อไปแล้วในจินตนาการของท่านผู้ชมคิดว่าในหลุมดำนั้นมีอะไร
และท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าโลกของเรานั้นเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ตามที่นักวิทยาศาสตร์ได้บอกเอาไว้เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะถ้าชอบเรื่องราวเหล่านี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อได้คลิปใหม่ๆนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกระเป๋าผ้านะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ